คุณชาแนลนะครับเราอยู่กันในเกมขอบิวตี้นั่นเองมาไปเริ่มกันเลยว้าวไปลุยกันคนฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์ด้วยนะทุกคนใส่แว่นออกจากแบบปลาลากระปูนาแบบนี้เพิ่งสองอยู่คนเดียวแล้วเนี่ยสีมาแล้วไปดีกว่าอีกทีแป๊บนึงนะไปเลยเนี่ยดูเวลาง่ายกว่าทุกคนไม่ใช่หัวแตกเอาแตกไปดิเอาแตกไปดิเอาแตกไปเละแตกไปเลยเอาแตกไปเด้แล้วก็แตกไปเลยคิวเยอะก็ผมนั่นแหละไม่ยอมห้าตูมได้ปืนปุ๊บตายปั๊บขอบคุณฮะให้เพื่อนขอปืนหน่อยปืนหลังจากไม่ได้สไนมาก็ตายรัวๆเลยล็อกสอง
เฮ้ยข้าคือ MVP ที่แท้จริงไปละปะเราไปเปลี่ยนปืนกันปะไม่อะไม่อยู่โดดเอาขอเปลี่ยนปืนด้วยอัปเกรดเกลี้ยงฮะเกลี้ยงใส่ฮะใส่มาเล่นกันรอไปฮะรอยาวๆเลยครับเดี๋ยวถ้าเข้าเกมได้แล้วโอเคครับมาแล้วนะครับสวัสดีค่ะคุณปลาหมึกยัดไส้เอาวันนี้สุดยอดเลยปืนเส้นในของแท้ไปกันเพื่อนตกไม่ได้ง่ะตายได้ไหมเนี่ยเราควรขึ้นที่สูงเฮ้ยเพื่อนข้าพเจ้าไม่ยอมปืนลั่นปืนลั่นไปใครสอยอ่ะอ้าเอาอีกไม่ยอมคนมันไม่ยอมเยอะมีทางขึ้นภูเขาจริงๆนะเพื่อเหยียบพึ่งเดี๋ยวพึ่งจอเราจะล้อไปแล้วหัวแตกไปดิเอาหัวคงไม่จ้องเลยใครมาปึ้งโอ้ยกระสุนหนู
เอื้อตายเพราะกระสุนยิงไม่ออกแพ้ภัยด้วยเองเฉยเลยรอบนี้ผมไม่ดังเฮ้ยเพื่อนอย่าบังโดดลงเลยง่ายๆนะเพื่อนนะเผาเครื่องวิ่งมาชนวิ่งวิ่งชนเหรอเหมือนอันนี้จะไม่จบง่ายใครมาก่อนหลังเองแหละหลังก็ฟักคอดีฟัดหน่อยละไม่ต้องรีโหลดไม่ต้องรีโหลดไม่เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวโอ้ยปืนดาบมีดมันกว่าทุกคน43-30มีโอกาสชนะอยู่มาเฮ้ยทีมแรงอยู่ไหนทีมแรงมันเหตุเกิดจากความตาตัวเฮ้ยหากใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์ด้วยนะครับใคร MVP อีกแล้วโอ้หากใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์ด้วยนะครับวันนี้ปุ้นขอลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายผมเป็นคนเข้าคนสุดท้ายแต่ผมไม่ใช่ MVP ฮะ